นี่ครับมันจะหอยกัดหญ้าเลยครับเป็นกองเลยครับเดี๋ยวแรงนี้มาสันตอกเบิ้งครับคือบ่อย่าได้มามันเห่าแหละครับไม้ไก่บ้าน